ช้าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ11โอเคค่ะก็เป็นวันที่เราจะไป2 ดอยในวันนี้นะคะก็คือดอยเสมอดาวนะคะเราจะไปดูทะเลหมอกที่ดอยเสมอดาวแล้วก็อีกดอยหนึ่งที่เราจะไปก็คือขุนสถานนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันก็เป็นอีก1 วันที่ทะเลหมอกวันนี้มาตั้งแต่โรงแรมเลยครับค่ะก็กี่องศานะคะวันที่17เนาะ15แล้วนี่15 องศาขณะนี้เวลา7:20 นาทีนะคะเส้นทางที่เราไปวันนี้เส้นทางที่เราจะไปเขาเรียกอำเภอนาน้อยเนาะจากอำเภอเวียงสาพอเมื่อเรามาที่เวียงสาไปนาน้อยนะคะใช้ระยะเวลาน่าจะเป็นครึ่งชั่วโมงขณะนี้เรากำลังเดินทางออกจากอำเภอนาน้อยมุ่งสู่ดอยเสมอดาวนะคะเส้นทางก็จะชันเนาะก็เป็นเส้นทางขึ้นเขาก็จะมองเห็นภูเขาข้างหน้าสลับซับซ้อนคนก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะคะบางส่วนนี่เราเหลืออีก8 กิโลนะคะจะถึงดอยเสมอดาวก็เราใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะกำลังจะ8 โมงเราเห็นป้ายอุทยานแห่งชาติสีหน้าแล้วนะคะอันนี้คือด่านที่1ไม่เก็บตังค์สกัดเฉยความชัน 8% นะคะทางขึ้นเขาคดเคี้ยวไปก็ถือว่าไม่โหดมากสบายๆพร้อมไม่มีปัญหานะเขาช่างเช็คไปเรียบร้อยเรื่องอะไรถ้าใกล้จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ให้เปลี่ยนเลยไม่ต้องรอ คือสภาพรถในการที่จะต้องมาขับขึ้นดอยเนี่ยมันต้องพร้อมมากนะมันต้องพร้อมมากควรเอาเช็คศูนย์ให้เรียบร้อยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะทุกอย่างต้องแบบสมบูรณ์เพราะว่าเครื่องมันทำงานหนักนะเนี่ยขึ้นเขามันจะดังเสียงดังมาก ต้องเชนเกียร์ เชนเกียร์ขึ้นด้วย เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์3เกียร์ก็เป็นไงบ้างครับ สวยครับ
เรามาถึงดอยเสมอดาวกันเวลา8 โมงเช้านะคะหลายๆกลุ่มก็ลงไปเรียบร้อยแล้วแต่เราเพิ่งมาถึงเป็นไงคะโอเคไหมคะเช็คอินนะดอยเสมอดาวเวลา8 โมงโอ้ใช่เหมือนเลยเลยพี่โอ้นี่ของตรงเวลาเป๊ะเกียดเลยนี่ครับเป็นไงคะพี่โบ๊ท สวยมากจ้า ต้องมาอีกรอบใช่ไหม โอ้ประทับใจมากใครไม่เคยมาควรมานะครับเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับก็ได้สมัยได้สุดยอด อากาศดีมากเลยค่ะ เนาะโอเคคุ้มมากกับการได้มาแสดงว่าจะต้องกลับมาอีกใช่หรือไม่ ต้องกลับมาอีกค่ะ เพราะว่าเรามาสาย คนเขาลง จะมานอน คนเขาลงกันไปหมดแล้วโอเค มาเพื่อนเรา ก๊อฟมาถ่ายรูปให้อันติ๊กถ่ายรูป รูปนี้คุณ ที่ไหนเนี่ยที่งงฝั่งเราเนี่ยลักษณะอย่างนี้ แล้วก็แบบนี้ไงก๊อฟเดี๋ยวให้ก๊อฟให้
ทะก็หลากหลายมาก สถานที่วิวสวยงามอีกแห่งหนึ่งนะคะ ของดอยเสมอดาวแต่ว่าเป็นโซนของผาชูโซนผาชูจะมีในส่วนที่เป็นเต็นท์นะคะเป็นสำนักงานจะมีธงที่สูงที่สุดโน่นเห็นไหมคะก็มีตำนานของผาชูให้อ่านนะคะมีโอกาสก็ไปอ่านกันได้ลานกลางเต็นท์ก็จะอยู่ในจุดที่แบบชมวิวสวยมากเรามาถึงนี่9 โมงนะคะมันก็เลยทำให้เราไม่ได้มองเห็นทะเลหมอกตอนเช้าจุดที่เรานั่งรับประทานอาหารเมื่อกี้นะคะโน่นอยู่ด้านโน้นมองลงไปด้านล่างก็จะเห็นแม่น้ำน่านโอเคเราเตรียมไปขุนสถานกันต่อจ้าจุดกลางเต็นท์โซนนั่งรับประทานอาหารโซนกาแฟโอเคเรามีรถมารับแล้วเตรียมไปขุนสถานกันต่อได้จ้าธรรมชาติตีหนุ่มธรรมชาติตีวันนี้มาด้วยกัน ความสุขหลังวัยเกษียณนะ 4 หนุ่ม 3 สาว ไม่ใช่เกษียณนะคะ นี่เหมือนคนอายุ40ใช่ ใครบอก 40มาเจอกันมาเจอกัน หน้ายัง40อยู่เลย 35เลย อ้าวเหรอ มาเจอกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้าเราจะกลับมาอีกก็คือจะนอนเต็นท์กันใช่ไหมพี่ ใช่ใช่ เราจะมาดูทะเลหมอกตั้งแต่ตี 5ใช่ไหมคะ ไม่ใช่มาดูตอน8 โมงนะคะ ตอนนี้ แต่ก็ กลายเป็นผิงแดดเลยอุ่น ไม่เป็นไรมันเช้าถึงนี้6 โมงคนจะเยอะมาก เยอะมาก